แต่ตรงนี้ลงมาเริ่มเลยนะครับค่ะตักให้เห็นสีดีพี่ถ่ายกว้างๆนะพี่ถ่ายกว้างๆปลาหมกตัวจะได้กับเผือกนี่จะลดยอดนิยมเรียบอร่อยค่ะ โอเคครับ อยากขอถ่ายตรงแป้งหน่อย ได้ครับผมยินดีครับผมแป้งเราจะเป็นแป้งพิเศษหน่อย สั่งแล้วทำเป็นโรยก็ได้ค่ะโรยโรยเลยค่ะ สวยเลยครับที่ได้ไงแต่ต้องบอกแล้วโอเคนะครับเจ๋งเลยดูค่ะรับแบบไหนดีคะนี่นะพี่จุ๊บตรงนี้เป็นร้านข้าวสารเป็นร้านสูตรก็ปล่อยแป้งอะไรนะแบบนี้พี่เดินอยากกล้องกันใช่ไหมสวัสดีค่ะสั่งได้นะคะพี่ดูรูปหน่อยไหนที่ไม่สวยมากสวัสดีค่ะสั่งได้นะคะ
ป้ายร้านยังไม่เสร็จครับก็เลยป้ายหน้าหลังยังไม่เสร็จร้านเพิ่งเปิดได้3 วัน พี่จุ๊บเขาไปลงเพจไหนไปดู จะหามาขายทางนี้ให้หน่อยเดี๋ยวผมจะหาทางนี้หน่อยข้าวหูลูกไหมคะสวัสดีค่ะ แม่เกียวไหมครับ เขาบอกด้วยเกาหลีแอร์กล่องไม่เหลือติดบานเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยถ้าพูดเหมือนเดิมเป็นหนึ่งก็จะลืมสิ มีกล้องแล้วเก่งมีกล้องแล้วเก่งลืมบท เก่งท อ๋อนี่เขารอน้ำตาลใช่กาแฟรอสวัสดีค่ะ ก็คือลาดครับ ข้าวหูลูกไหมคะกรอบๆไม่เหนียวติดฟันนะคะดูก่อนได้นะคะ ครับ เริ่มอีก ำแหนข้าวรีบมา สั่งได้นะคะ ร้อยกว่าเลยนะครับ อ๋อนึกว่าก็คือลาด ใช่ครับแล้วก็จะจุ่ม สวัสดีค่ะ สั่งได้นะคะ ได้ต้องมาแล้วล่ะได้แล้ว สวัสดี เช็คเลยนะคะ40 บาทสวัสดีค่ะ สั่งได้นะคะ เกียวนะครับในรอบ มีต้นยายังอยู่ในกล้องอยู่เนี่ย ใช่ค่ะ เดี๋ยวอดหน่อยเอาเป็นหยาละไม้ก็ได้ ได้ครับ เป็นสตรอเบอรี่1องุ่น1นะคะได้วันจันทร์ขอบคุณค่ะยังซื้อสตรอเบอรี่ขอบคุณค่ะจะกินอะไรได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแล้วตัวไหนดีคะนี่นะคะไปไลฟ์ช็อปช่วยหน่อยทุกนาทีละนี่ด้วยค่ะ50 บาทค่ะสตรอเบอรี่มี1แพ็คเลยนะคะสวัสดีค่ะเราต้องให้คน ไม่จะติดฟันถ้าเกิดติดฟันเราเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยค่ะดูในกล้องอยู่เนี่ยเสร็จแล้วค่ะโทษนะคะใจทอนค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เลือกได้เลยนะคะโพสต์อะไรใช่ไหม อะไรนะ โพสต์ ครับเอาที่เกาหลีแท้นะครับไม่เกิดติดฟันนะครับจะเกิดฟันที่โรงเลย กรอบอร่อยค่ะ ร้านหนึ่งนะ
กี้เห็น BTS ด้วย